คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะฮะอดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งวันนี้เนี่ยศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเขานัดฟังคำพิพากษาคดีที่อม2/2565ขออภัยนะครับที่ปปชเนี่ยเป็นโจทยื่นฟ้องนางสาวยิ่งลักษณ์กับพวกเนี่ย6 คนคดีจัดจ้างโครงการโรดโชว์สร้างอนาคตประเทศไทยไทยแลนด์ 2020 เอื้อประโยชน์โดยมิชอบนะซึ่งคดีดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงปลายของรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ที่มีการจ้างเอกชนเนี่ยไปทำโฆษณาประชาสัมพันธ์โครงการของรัฐบาลโดยมีจำเลยถูกยื่นฟ้องก็คือนางสาวยิ่งลักษณ์นะครับนายนิวัฒน์ธรรมรงบุญทรงไพศาลซึ่งคนนี้เป็นอดีตรองนายกรัฐมนตรีนายสุรนันท์เวชชาชีวะอดีตเลขาธิการนายกรัฐมนตรีและบริษัทเอกชน2 แห่งที่ทำธุรกิจสื่อมวลชนโดยทั้งหมดเนี่ยถูกปปชยื่นฟ้องโดยสรุปว่ามีการใช้อำนาจโดยมิชอบในการจัดแข่งขันราคาจ้างงบอีเวนต์โครงการโรดโชว์สร้างอนาคตประเทศไทยเป็นเหตุให้เกิดความเสียหายเนี่ยกับรัฐเนี่ย239 ล้านบาทซึ่งคดีนี้เนี่ยมันเริ่มต้นนะคะคือปปชเนี่ยมีมติชี้มูลความผิดโดยกล่าวหาว่าช่วงปลายเดือนสิงหาคมปี56ถึง21 มีนาปี57จำเลยทั้ง3 คนเนี่ยก็คือยิ่งลักษณ์ชินวัตรนิวัฒน์ธรรมรงบุญทรงไพศาลแล้วก็สุรนันท์เวชชาชีวะเนี่ยมีการปฏิบัติหน้าที่หรือว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบใช้อำนาจในตำแหน่งโดยทุจริตคือมุ่งหมายไม่ให้มีการแข่งขันราคาจัดจ้างโครงการโรดโชว์อย่างเป็นธรรมเพื่อเอื้อให้กับจำเลยอีกทั้ง4แล้วก็จำเลยที่5ให้เป็นผู้มีสิทธิ์ทำสัญญากับหน่วยงานของรัฐซึ่งครานั้นเองเนี่ยจากการที่ปปชชี้มูลเนี่ยเขาบอกว่าจำเลย 1-3 เนี่ยนะคะมีการกำหนดตัวบุคคลผู้รับจ้างเอาไว้ล่วงหน้าอยู่แล้วก็ไม่ได้มีการคัดเลือกผู้เสนอราคาโดยจำเลยที่3เนี่ยก็คือนายสุรนันท์เวชชาชีวะได้มีการพูดถึงวงเงินเอาไว้อยู่ที่40 ล้านบาททั้งที่มันไม่ใช่กรณีจำเป็นหรือว่าเร่งด่วนก็มีการอนุมัติให้ใช้งบกลางโดยมีการอนุมัติหลักในการจัดโครงการที่หนองคายแล้วก็นครราชสีมาในวงเงินไม่เกิน40 ล้านบาทโดยวิธีพิเศษใช้วิธีครอบงำจูงใจให้คณะกรรมการเนี่ยจัดจ้างโดยวิธีพิเศษยอมรับการเสนอราคาของจำเลยที่4แล้วหลังจากนั้นจำเลยที่3ก็เลยมีการเสนอและจำเลยที่2ก็คือนิวัฒน์ธรรมรงบุญทรงไพศาลเนี่ยมีการอนุมัติจ้างย้อนหลังส่วนโครงการที่เหลือ10 จังหวัดวงเงินไม่เกิน200 ล้านบาททางด้านของสุรนันท์เวชชาชีวะมีการเสนอให้จำเลยนิวัฒน์ธรรมรงบุญทรงไพศาลอนุมัติหลักการใช้วิธีการเดียวกันเลยคือวิธีการพิเศษแล้วก็มีการอนุมัติตามที่มีการตกลงเอาไว้ล่วงหน้าหลังจากนั้นมาค่ะทางด้านของสุรนันท์เวชชาชีวะยังมีการเสนอครม.ขอให้มีมติยกเว้นการลงนามในสัญญาก่อนได้รับเงินประจำงวดซึ่งยิ่งลักษณ์ชินวัตรแล้วก็นิวัฒน์ธรรมรงบุญทรงไพศาลอยู่ในที่ประชุมได้มีการอนุมัติด้วยแต่ต่อมาศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยว่าร่างพรบให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งมันขัดแย้งกับกฎหมายรัฐธรรมนูญเป็นผลให้โครงการที่มันจะเกิดขึ้นนี้ตามร่างพรบไม่สามารถเกิดขึ้นได้เพราะว่าถ้าโครงการในมูลค่า200 กว่าล้านบาทเกิดขึ้นมันจะเกิดความสูญเปล่าเป็นเหตุให้เกิดความเสียหายจึงขอให้ลงโทษจำเลย 1-3 ก็คือยิ่งลักษณ์ชินวัตรนิวัฒน์ธรรมรงบุญทรงไพศาลและสุรนันท์เวชชาชีวะตามกฎหมายอาญามาตรา151และ157เรื่องของการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่แต่ในบางช่วงบางตอนในย้อนกลับไปเนี่ยมีช่วงขั้นตอนในการฟ้องร้องดำเนินคดีก่อนหน้านี้อัยการสูงสุดเห็นสั่งว่าไม่ควรสั่งฟ้องให้หลังคณะทำงานร่วมของอัยการสูงสุดพิจารณาเรื่องของผลรายงานการตรวจสอบนี้แล้วก็พบว่าในช่วงที่มีการจัดการประชุมหรือว่าเรื่องของการที่มีการพูดคุยกลุ่มเอกชนประกอบธุรกิจสื่อมีการทำหนังสือทวงถามการจ่ายเงินว่าจ้างโครงการนี้หลังจากที่จัดงานเสร็จสิ้นไปแล้วซึ่งทางด้านของสำนักงานเลขาธิการนายกในตอนนั้นก็มีการตรวจสอบข้อมูลมีการอ้างว่าการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยเป็นไปตามระเบียบพัสดุก็มีการจ่ายเงินให้ไปคณะทำงานร่วมกับอัยการสูงสุดเห็นแล้วว่านี่เป็นข้อมูลสำคัญสำนวนคดีมีความไม่สมบูรณ์จึงมีความเห็นไม่สั่งฟ้องสุดท้ายแล้วปปชจึงต้องยื่นฟ้องดำเนินคดีเองหลังจากนั้นมานะคะช่วงวันที่20 ธันวาคมปี65ที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกามีคำพิพากษาชั้นอุทธรณ์คือก่อนหน้านี้เนี่ยศาลชั้นต้นนะก็มีคำพิพากษาเรื่องของการไม่ประทับรับฟ้องตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา151ส่วนข้อหาอื่นเนี่ยให้ประทับรับฟ้ององค์คณะวินิจฉัยอุทธรณ์มีการประชุมศาลฎีกาเห็นว่าการพิจารณาว่าคำฟ้องของโจทก์เนี่ยครบองค์ประกอบความผิดหรือไม่ต้องพิจารณาคำฟ้องโจทก์เท่านั้น
เอกสารท้ายฟ้องส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพียงแค่ข้อเท็จจริง หรือว่ารายละเอียดไม่สามารถนำเอกสารนั้นมาพิจารณาประกอบคำฟ้อง เพื่อให้ขาดองค์ประกอบความผิดได้ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองก็เลยมีคำสั่งไม่ประทับรับฟ้องในข้อหานี้อุทธรณ์ของโจทก์ฟังไม่ขึ้นสุดท้ายจึงนำมาสู่การนัดฟังคำพิพากษาในวันนี้ของศาลฎีกาค่ะแล้วก็ล่าสุดนั้นศาลฎีกานั้นมีมติเอกฉันท์นะครับ9-0พิพากษายกฟ้องนะโดยให้เหตุผลไม่พบว่ามีเจตนาในการเอื้อประโยชน์ในการจัดซื้อจัดจ้างและมีคำสั่งให้เพิกถอนหมายจับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรด้วยนะซึ่งก็อย่างที่บอกนะว่าจำเลย6คนนั้นเนี่ยก็คือประกอบไปด้วยนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนายนิวัฒน์ธรรมรงบุญทรงไพศาลนายสุรนันท์เวชชาชีวะบริษัทมติชนจำกัดมหาชนบริษัทสยามสปอร์ตซินดิเคตจำกัดมหาชนแล้วก็นายรวิโหลทองเป็นจำเลยที่ 1-6นะฮะก็ศาลยกฟ้องทั้งหมดนะศาลยกฟ้องทั้งหมดแล้วหมายจับนางสาวยิ่งลักษณ์นั้นก็ถูกถอนไปด้วยพอยกฟ้องปุ๊บเนี่ยหมายจับก็ถูกถอนแล้วล่ะใช่ก็คือหมายจับในคดีนี้นะค่ะเฉพาะคดีนี้ซึ่งด้านของนายนิวัฒน์ธรรมรงอดีตรองนายกจำเลยที่3เนี่ยก็ให้สัมภาษณ์นะว่าขอบคุณศาลที่ให้ความเมตตาและก็ยุติธรรมชี้ว่าคดีนี้ยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยมีส่วนร่วมน้อยมากเพราะเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ระดับนโยบายมองว่าเรื่องนี้ไม่ถือว่าเป็นการล้างมลทินหรือว่าล้างความผิดให้กับยิ่งลักษณ์ชินวัตรอันนี้คงจะต้องจับตาดูต่อไปในคดีอื่นๆที่ยังคงมีการดำเนินการอยู่ด้วยว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างจะมีการยกฟ้องแบบนี้หรือไม่นี่เป็นคดีที่2แล้วนะคะของยิ่งลักษณ์ชินวัตรอีกประเด็นเรื่องหนึ่งที่เป็นความคืบหน้าแล้วก็เป็นเสียงสะท้อนเป็นภาพลักษณ์ของประเทศไทยโดยเฉพาะที่ภูเก็ตนะก่อนหน้านี้เนี่ยได้รับเรื่องของการรายงานมาโดยตลอดว่าที่ภูเก็ตเนี่ยมีทั้งนายทุนต่างชาติที่มาประกอบอาชีพนะคะแล้วก็เกิดเรื่องของความขัดแย้งกับบุคคลในพื้นที่หรือแม้กระทั่งแย่งอาชีพแย่งการทำงานของพี่น้องประชาชนในภูเก็ตแล้วก็นอกจากนี้ยังมีกรณีเรื่องของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่ไปทำร้ายร่างกายคนไทยด้วยทางด้านของคุณธนกรวังบุญคงชนะเนี่ยได้มีการให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นเรื่องนี้แล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยลงพื้นที่ไปเนี่ยนะคะไปพูดคุยกับพ่อค้าแม่ค้าพูดคุยกับพี่น้องประชาชนที่ภูเก็ตแล้วก็เป็นเสียงเดียวกันเลยว่าวันนี้เองที่ภูเก็ตเนี่ยมีกลุ่มนายทุนชาวต่างชาติมาประกอบธุรกิจแย่งอาชีพผู้ประกอบการคนไทยเองเนี่ยเดือดร้อนอย่างมากเพราะว่ารายได้เนี่ยมันหายไปก็เลยแจ้งเรื่องนี้ไปให้กับคุณอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแล้วก็ล่าสุดนี้นะคะดูเหมือนว่าทางด้านของคุณอนุทินมีการกำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะไปดูแลแล้วก็ไปช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนคุณธนกรก็เลยบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ต้องขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ลงพื้นที่ในการตรวจสอบในการปราบปรามกวาดล้างมาเฟียต่างชาติวันนี้มีกลุ่มนายทุนที่เป็นต่างชาติมาดำเนินธุรกิจอย่างผิดกฎหมายหรือว่าไม่ถูกต้องหรือจะเป็นทุนสีเทาเองก็ตามมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ